เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดสามวิหารครับวัดสามวิหารเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับตอนนี้ที่อาร์ตเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่คนเดียวเลยครับเปลี่ยวมากๆครับทำไมอาร์ตถึงอยากพาทุกคนมาวัดสามวิหารครับข้อแรกไม่มีใครมาครับข้อ2ก็คือว่าอาร์ตขับรถผ่านบ่อยนะครับเวลามาเที่ยวอยุธยาแต่ไม่เคยแวะเข้ามาเลยแต่ว่าสะดุดกับชื่อว่าวัดสามวิหารทำไมใช้ชื่อนี้ในเมื่อเวลาเรามองจากข้างนอกเข้ามาครับเราจะไม่ได้เห็นสามวิหารนะครับก็เลยไปอ่านประวัติมาครับเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยขุนหลวงพระงั่วครับก็คือในสมัยอยุธยาตอนต้นตอนนั้นเขาขยายเมืองออกมานะครับก็เลยมีการสร้างวิหารทั้ง3วิหารครับวิหารพระนอนวิหารพระนั่งแล้วก็วิหารพระยืนครับต่อมานะครับในสมัยพระมหาจักรพรรดิหรือพระนารายณ์จำได้ไม่แม่นนะครับแต่ว่าในสมัยต่อมาครับในสมัยอยุธยาตอนกลางๆเนี่ยมีการสร้างตัวพระเจดีย์ด้านหลังของอาร์ตแล้วก็ตัวพระอุโบสถขึ้นมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ปัจจุบันเราไม่ได้เห็นสามวิหารตามชื่อวัดแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ยเนื่องจากอยู่นอกเมืองนะครับแต่ว่าอยู่ติดแม่น้ำทำให้พม่าครับมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ก็เลยมาตั้งป้อมที่วัดนี้ครับแล้วก็เนื่องจากเป็นวัดหัวเมืองครับก็เลยโดนทำลายหมดเลยครับปัจจุบันถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยที่ยังเห็นเขาบูรณะได้อยู่นะครับมีพระอุโบสถซึ่งใหม่มากๆเพราะว่ามีการบูรณะตลอดเนาะวิหารพระนอนซึ่งยังมีพระนอนอยู่จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังของอาร์ตก็คือเป็นฐานของพระเจดีย์ตัวพระเจดีย์เนี่ยยังเห็นถึงยอดเลยนะครับอันนี้ก็คือความสนใจว่าทำไมอาร์ตถึงพาทุกคนมาที่วัดสามวิหารขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูผังวัดกันดีกว่าครับว่าวัดสามวิหารเนี่ยปัจจุบันเหลืออะไรให้เราดูกันบ้างฮะ ถึงแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะบอกว่าในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยเขาขยายวัดเป็นวัดนี้เพื่อจะเป็นวัดหัวเมืองนอกเกาะเมืองใช่ปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้เนี่ยขนาดวัดที่เหลือเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแล้วนะครับเวลาเราเข้ามาจอดรถภายในวัดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือเจดีย์องค์ใหญ่องค์นี้ครับนะครับถัดต่อมาด้านหลังของพระเจดีย์นะครับที่เห็นใหม่ๆอยู่นี่นะครับเป็นพระอุโบสถครับที่ได้รับการบูรณะมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางระหว่างเจดีย์กับตัวพระอุโบสถนะครับจะมีลานกว้างๆตรงนี้ครับซึ่งปัจจุบันนะครับจะมีพระนั่งองค์ใหญ่ๆซึ่งน่าจะเป็นวิหารพระนั่งเดิมนะครับถัดออกไปเดี๋ยวอาจจะพาไปนะครับอันนั้นเป็นวิหารพระนอนนะครับซึ่งวิหารพระนอนเนี่ยได้รับการบูรณะแล้วนะครับแต่ว่ายังบูรณะในแบบเดิมด้านในมีการบูรณะพระนอนที่ยังให้เราเห็นได้อยู่ด้วยเดี๋ยวอาจจะพาเดินเข้าไปนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่อาจหาไม่เจอจากการเดินสำรวจเมื่อสักครู่นี้ก็คือวิหารพระยืนครับแปลว่าปัจจุบันนะวิหารทั้ง3วิหารวิหารพระนอนวิหารพระนั่งวิหารพระยืนเนี่ยถ้าเราอยากจะมาดูสิ่งที่โบราณจริงๆนะครับที่ย้อนเวลาไปสมัยอยุธยาเนี่ยน่าจะเหลือแค่วิหารพระนอนอย่างเดียวแล้วนะครับยังไงเราเริ่มกันที่ตรงไหนดีเราเริ่มกันที่เจดีย์ดีกว่าครับเพราะว่าอยู่ใกล้อันมากที่สุดอยู่ตรงหน้าอันเลยฮะ ทุกคนครับแล้วก็ด้านหลังของอาร์ตเนี่ยแหละครับก็คือเจดีย์ของวัดสามวิหารนะครับเจดีย์ของวัดสามวิหารเนี่ยเป็นทรงลังกาเนาะทรงลังกาสูงทีเดียวนะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานจัตุรัสครับอาร์ตพยายามไปหาข้อมูลเรื่องเจดีย์นี้นะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็กระจายมากๆครับบางเว็บไซต์บอกอาร์ตว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นภายหลังการสร้างวิหารทั้ง3แล้วแต่ว่าบางเว็บก็ให้ข้อสันนิษฐานครับว่าการสร้างวัดพุทธเนี่ยเราสร้างแบบจักรวาลคติหมายความว่าเราต้องสร้างเขาพระสุเมนก่อนแล้วถึงมีสิ่งปลูกสร้างบริวารครับซึ่งพระเจดีย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเปรียบเทียบกับเขาพระสุเมนครับดังนั้นเว็บไซต์ที่มาขัดแย้งกันนะเขาก็จะบอกว่าน่าจะสร้างพระเจดีย์ก่อนที่จะสร้างวิหารทั้ง3ครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอาจบอกไปแล้วว่าวัดนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากที่พม่าเราเสียกรุงให้พม่าในปี2310ใช่ปะแต่ว่าพระเจดีย์ครับมีความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับทำให้การบูรณะเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายและทำให้เรานะครับยังเห็นพระเจดีย์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆในปัจจุบันนั่นเองฮะ
โอเคโนอ่านว่าตัวองค์เจดีย์อะครับยังเป็นเจดีย์ที่สวยมากๆอยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเจดีย์สร้างก่อนหรือว่าสร้างหลังตัววิหารทั้ง3เนาะต่อมาครับเนื่องจากเรามาวัดสามวิหารเราก็ควรจะเห็นวิหารถูกไหมครับแต่ว่าอย่างที่อาร์ตเล่าให้ฟังตอนแรกครับว่าณปัจจุบันเนี่ยอาร์ตเดินเข้ามาอาร์ตเห็นอยู่วิหารเดียวแล้วนะครับก็คือวิหารพระนอนอยู่ด้านนี้ของอาร์ตครับแล้วก็ด้านในยังมีพระนอนอยู่จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวอาร์ตพาเดินเข้าไปแล้วกันเนาะว่าพระนอนยังสมบูรณ์อยู่ไหมนี่ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะไปดูพร้อมกันฮะ เมื่อสักครู่นี้เราพาเข้าไปไหว้พระนอนกันแล้วนะครับชอบไหมครับตัววิหารพระนอนนี้มีการบูรณะนะครับอ่านเจอมาข้อมูลผิดขอโทษนะครับน่าจะมีการบูรณะประมาณปีพุทธศักราชที่ 2500 มานี่เองนะครับตัวพระวิหารเนี่ยเป็นพระวิหารเดิมนะครับดังนั้นเมื่อกี้ที่เราเดินเข้าไปเราจะเห็นมีเสาอยู่2ฝั่งของตัวองค์พระนอนเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะโบราณครับลักษณะแบบอยุธยาตอนต้นนะครับแล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาจั่วอาร์ตว่าเขามีการบูรณะบนฐานเดิมนะครับแปลว่าน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงศิลปะมากนักนะครับแล้วก็ตัวพระนอนนะครับจะมีความยาว 21 เมตรนะครับถึงแม้ว่าจะได้รับการบูรณะลงรักปิดทองใหม่นะครับในปีพุทธศักราชที่ 2500 นะครับแต่ว่ารอบๆครับเขายังเอาตัวพระพุทธรูปหรือว่าเศษสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ขุดค้นพบในบริเวณนี้ครับไปใส่ไว้ในพระอุโบสถด้วยขอโทษครับไปใส่ไว้ในวิหารพระนอนด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมานอกเหนือจากเราเห็นวิหารพระนอนได้ไหว้ตัวพระนอนแล้วเนี่ยเรายังเห็นโบราณสถานที่ขุดค้นพบภายในวัดสามวิหารในวิหารพระนอนด้วยครับโอเคเราไปไหว้พระนอนแล้วนะครับส่วนพระนั่งกับพระยืนเนี่ยไม่เหลือวิหารให้เห็นแล้วนะครับพยายามเดินดูแล้วแต่ไม่เห็นนะครับปัจจุบันนะครับก็ยังหลงเหลือพระอุโบสถนะครับซึ่งเป็นการสร้างใหม่นะครับแต่คาดเดาว่าน่าจะสร้างใหม่บนฐานเดิมนะครับเราไปเดินรอบๆพระอุโบสถกันไหมครับเพราะไม่อย่างนั้นวัดนี้จะมีแค่เจดีย์กับวิหารพระนอนจะน้อยเกินไปหน่อยอย่างนั้นเราไปเดินรอบพระอุโบสถกันดูแล้วกันครับว่ารอบพระอุโบสถเนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างฮะทุกคนครับด้านหลังคือวิหารพระนอนที่เราเพิ่งเดินออกมาใช่ไหมครับและอาร์ตกำลังจะเดินไปที่พระอุโบสถครับแต่ว่ามาสะดุดตากับพระนั่งครับตอนแรกเนี่ยพระองค์นี้อาร์ตไม่ได้เดินมาดูครับเพราะอาร์ตรู้สึกว่าเหมือนเป็นพระใหม่ครับแต่ว่าพอเดินมาดูใกล้ๆเนี่ยเขียนว่ามีการบูรณะปี 2493 หรือว่าพื้นที่ที่อาร์ตยืนอยู่ตรงนี้นะครับระหว่างพระอุโบสถแล้วก็วิหารพระนอนอาจจะเคยเป็นวิหารพระนั่งก็ได้ครับแล้วก็พระนั่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นการบูรณะขึ้นใหม่บนวิหารพระนั่งเดิมก็เป็นไปได้ครับใครเป็นเจ้าของพื้นที่หรือมีข้อมูลฝากบอกทีซี่อยากรู้เหมือนกันว่าตัวพระนั่งที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นพระโบราณที่มีการบูรณะให้เหมือนใหม่หรือว่าเป็นพระใหม่แล้วก็ตรงนี้อาจจะเคยเป็นวิหารพระนั่งจริงไหมใครมีข้อมูลช่วยบอกทีนะฮะ
ทุกคนครับตอนนี้อาร์ตเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก่อนเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถเนี่ยเขาจะมีรูปว่าก่อนที่พระอุโบสถจะได้รับการบูรณะเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ปะก็จะเห็นว่าผุพังหมดเลยครับแต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่าในรูปเก่าๆที่อาร์ตใส่ไปให้อะครับเขาจะมีใบเสมาที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก็เลยเดาเอาเองครับว่าใบเสมารอบอุโบสถเนี่ยน่าจะเป็นใบเสมาเดิมหรือได้รับการบูรณะเล็กน้อยครับแต่ว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยรวมถึงพระประธานปางมารวิชัยด้านหลังของอาร์ตครับก็ในรูปแบบที่เป็นพระอุโบสถที่ผุพังแล้วนะครับก่อนได้รับการบูรณะเนี่ยก็มีพระพุทธรูปเป็นพระประธานอยู่แล้วก็ได้เดาเอาเองครับว่าพระประธานที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นพระประธานดั้งเดิมของวัดเลยทีเดียวครับเฮ้ยน่าประทับใจเหมือนกันนะเพราะว่าตัวโบสถ์ใหม่มากตอนแรกอาร์ตกะว่าจะไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าพอไปเห็นรูปโบสถ์เก่าก่อนได้รับการบูรณะก็เลยคิดว่าขึ้นมาดูดีกว่าก็ดีครับก็จะได้เห็นพระเก่าแบบนี้ซึ่งได้รับการบูรณะสวยงามมากทีเดียวฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการพามาเดินเล่นวัดสามวิหารของอาร์นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับทั้งพระเจดีย์วิหารพระนอนองค์พระนอนหลวงพ่อขาวที่เป็นพระนั่งที่ได้รับการบูรณะปี 2493 และก็จบสุดท้ายที่พระอุโบสถหลังเก่าที่ได้รับการบูรณะให้เหมือนใหม่แต่ยังคงรักษาใบเสมาแล้วก็พระพุทธรูปประธานที่สมบูรณ์มากๆครับหวังว่าทุกคนจะชอบวัดสามวิหารกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสมาอยุธยาลองแวะเข้ามาดูที่วัดสามวิหารกันได้นะครับ